เสียงฝนโปรยปรายลงมาจากฟากฟ้ายามค่ำคืนในกรุงเทพความวุ่นวายของเมืองใหญ่รถยนต์แล่นไปมาไม่ขาดสายแต่ในตรอกแคบๆริมทางเปลี่ยวกลับเต็มไปด้วยเงามืดช่วยปล่อยผมไปเถอะเสียงชายหนุ่มดังสั่นเครือจากด้านในรถตู้สีดำที่จอดชิดกำแพงร้างทาราชายหนุ่มวัย24หน้าตาหล่อเหลาสมกับเป็นลูกชายเจ้าของห้างดังกำลังถูกมัดมือไว้ด้วยเชือกไนล่อนร่างกายสั่นด้วยความหวาดกลัวแววตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเขาไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหรูหราที่มีบอดี้การ์ดคอยคุ้มกันจะถูกทลายลงอย่างง่ายดายประตูเลื่อนถูกกระชากเปิดออกร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในความมืดดวงตาคมดุเหมือนสัตว์ร้ายกำลังจ้องเหยื่อเลิกดิ้นซะเถอะเสียงทุ้มต่ำเย็นชาเอ่ยออกมานั่นคือสิงหาโจรหนุ่มผู้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมเขามีใบหน้าคมเข้มเคร่งขรึมรอยแผลเป็นจางๆบนแก้มยิ่งทำให้ดูน่าเกรงขามฉันไม่ทำร้ายหรอกถ้านายไม่คิดหนีทาราเม้มปากแน่นพยายามกลั้นเสียงสะอื้นหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาทำไมต้องเป็นเขาทำไมโชคชะตาถึงเล่นตลกให้กลายเป็นเฉลยในค่ำคืนเช่นนี้สิงหาบวกมือให้ลูกน้องขับรถมุ่งหน้าลงใต้ทิ้งแสงไฟเมืองกรุงไว้เบื้องหลังรถตู้คันนั้นแล่นไปท่ามกลางความมืดเงียบงันราวกับพาเหยื่อเข้าสู่โลกอีกใบหลายชั่วโมงต่อมาเสียงจักจั่นร้องระงมความชื้นของไอหมอกคลุ้งไปทั่วป่าลึกในจังหวัดชุมพรกระท่อมไม้เก่าๆตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้หนาทึบทาราถูกลากเข้ามาข้างในร่างเล็กกว่าถูกผลักลงบนเสื่อผืนเก่ากลิ่นไม้ผุคลุ้งเข้าจมูกตั้งแต่วันนี้นายอยู่ที่นี่สิงหากล่าวเสียงแข็งขณะก้าวเข้าไปปิดหน้าต่างกระท่อมแน่นหนาจนกว่าพ่อของนายจะเอาเงินมาแลกคืนทาราเงยหน้ามองเขาน้ำตารื้นเต็มขอบตาคุณมันโจรคุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้สิงหาหันกลับมาดวงตาคมกริบสบกับสายตาที่สั่นไหวของทาราความดื้อดึงในแววตาของเฉลยหนุ่มช่างขัดกับความหวาดกลัวในน้ำเสียงริมฝีปากของสิงหายกยิ้มมุมปากเล็กน้อยก็จริงฉันเป็นโจรแต่จำไว้ทาราถ้าจะโทษใครให้โทษพ่อของนายที่หวงสมบัติมากกว่าหวงลูกคำพูดนั้นกรีดลึกลงกลางใจทาราเขากัดฟันแน่นพยายามไม่ร้องไห้ออกมาแม้ความจริงกำลังกัดกินหัวใจทีละน้อยนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเฉลยหนุ่มผู้เป็นลูกชายมหาเศรษฐีและโจรหนุ่มผู้เต็มไปด้วยบาดแผลในอดีตทั้งสองไม่รู้เลยว่าการกักขังครั้งนี้จะกลายเป็นพันธนาการหัวใจที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาตลอดไปค่ำคืนที่ไร้แสงดาวฉันพาเธอหนีจากเสียงหวีดคราวความกลัวมือฉันเย็นแต่ใจมันสั่นรัวเมื่อสบตาเธอผู้เป็นเฉลยของฉันไม่รู้ว่าความผิดชอบชั่วดีมันอยู่ตรงไหนเมื่อหัวใจเริ่มสั่นไหวกับคนที่ควรเกลียดกันเธอคือใช่ในหัวใจฉันแม้พันธนาการนั้นคือรักต้องห้ามโจรคนนี้ไม่ต้องการทองคำแค่ได้มองตาเธอก็มันโลกหยุดหมุนไปเช้าวันใหม่ในป่าลึกแสงแดดอ่อนสาดลอดผ่านซอกกิ่งไม้เสียงนกป่าและสายลมพัดพริ้วแทนเสียงเครื่องยนต์รถยนต์ที่ทาราเคยได้ยินในเมืองทาราลืมตาขึ้นช้าๆหลังจากคืนอันยาวนานที่แทบไม่ได้นอนเขามองเพดานไม้ที่เต็มไปด้วยรูโบเสียงหยดน้ำฝนเมื่อคืนดังติ๋งติ๋งลงบนขันเก่าๆที่สิงหาวางไว้รับน้ำความเงียบทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม
เขาพยายามขยับแขนที่ยังมีเชือกมัดหลวมๆอยู่จนข้อมือแดงช้ำสิงหาอย่าดิ้นให้เจ็บเลย เสียงทุ้มดังขึ้นข้างหลัง ทาราสะดุ้งหันไปเห็นสิงหานั่งพิงฝาผนังไม้สูบบุหรี่ใบจากควันลอยอ้อยอิ่งในอากาศดวงตาคมยังคงเย็นชาแต่ท่าทางกลับดูสงบกว่าตอนเมื่อคืนสิงหาฉันไม่คิดจะฆ่านายถ้านายไม่คิดหนีสิงหาพูดเสียงเรียบอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็ผ่านไปทารากัดริมฝีปากพยายามรวบรวมความกล้าแล้วถ้าพ่อฉันไม่ยอมไม่เอาเงินมาคุณจะทำยังไงสิงหาชะงักไปเล็กน้อยก่อนพ่นควันออกมาพ่อรวยขนาดนั้นไม่มีทางยอมเสียลูกชายหรอกคำตอบที่เหมือนจะมั่นใจกลับแฝงความเหนื่อยล้าในน้ำเสียงทาราเผลอมองเขานานขึ้นกว่าที่คิดก่อนจะรีบเบือนสายตาหนีเวลาเที่ยงวันเสียงท้องร้องเบาๆของทาราดังขึ้นอย่างห้ามไม่ได้เขาหันหนีด้วยความอายแต่สิงหากลับหัวเราะในลำคอเด็กเมืองแบบนายคงไม่เคยหิวจนท้องร้องต่อหน้าคนอื่นสินะเขาว่าพลางยกหม้อดินขึ้นมาตั้งบนเตาถ่านเล็กๆกลิ่นแกงป่าร้อนๆเริ่มหอมอบอวนไปทั่วกระท่อมทารามองตาค้างคุณทำอาหารเป็นสิงหายักไหล่ถ้าอยู่ป่าเป็นเดือนๆแล้วทำกับข้าวไม่เป็นก็คงอดตายไปมาแล้วเขาตักแกงใส่ชามดินแล้ววางตรงหน้าทาราก่อนใช้มีดตัดเชือกที่มัดข้อมือออกกินซะฉันไม่อยากให้นายตายก่อนจะได้ค่าไถ่ทาราลูบข้อมือที่มีรอยแดงช้ำสบตากับสิงหาด้วยความลังเลแต่กลิ่นหอมทำให้เขาจำต้องตักเข้าปากรสเผ็ดร้อนซ่านลิ้นจนเหงื่อไหลแต่ก็อร่อยกว่าที่คิดสิงหามองเขาเงียบๆแววตานั้นไม่ใช่แค่โจรที่จับเฉลยแต่แฝงความอบอุ่นบางอย่างที่ทาราไม่กล้ายอมรับทาราคืนนั้นนั่งมองกองไฟเล็กๆข้างกระท่อมแสงไฟสะท้อนใบหน้าคมเข้มของสิงหาที่นั่งเงียบๆเมื่อมองดวงดาวบนฟ้าคุณเคยคิดอยากมีชีวิตแบบคนปกติไหมทาราถามเบาๆสิงหาหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะนั้นทั้งเศร้าและเหนื่อยล้าสำหรับคนอย่างฉันคำว่าปกติมันห่างไกลเกินเอื้อมแล้วทาราเงียบงันไปหัวใจกลับรู้สึกเจ็บแปลกๆทั้งที่ควรเกลียดเขาแต่กลับอยากรู้จักตัวตนของโจรหนุ่มคนนี้มากขึ้นทุกทีทาราเริ่มเห็นมุมอื่นๆของสิงหาแล้วจากโจรโหดๆเริ่มกลายเป็นคนที่มีอดีตมีความเจ็บปวดในจิตใจที่ฝังลึกคืนที่ไร้แสงดาว ฉันพาเธอหนีจากเสียงหวีดคราวความกลัวมือฉันเย็นแต่ใจมันสั่นรัวๆเมื่อสบตาเธอผู้เป็นฉลอยของฉันไม่รู้ว่าความผิดชอบชั่วดีมันอยู่ตรงไหนเมื่อหัวใจเริ่มสั่นไหวกับคนที่ควรเกลียดกันเธอคือใช่ในหัวใจฉันแม้พันธนาการนั้นคือรักต้องห้ามจน เสียงสายลมพัดใบไม้ไหวเป็นระลอกระลอกป่าลึกในยามเย็นเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดดังประสานเป็นเพลงธรรมชาติทาราเดินออกมาหน้ากระท่อมหลังเล็กเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีจากน้ำเงินเข้มเป็นส้มอ่อนความเหงาแผ่วเบาเกาะกินหัวใจเขาเคยชินกับแสงไฟเมืองหรูแต่กลับต้องมาติดอยู่กลางป่าโดยไม่รู้ชะตากรรมมองฟ้าคิดถึงบ้านชะเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นด้านหลังทาราหันไปเห็นสิงหากำลังหอบฟืนเข้ามาในอ้อมแขนเหงื่อเกาะตามแผ่นอกกว้างเพราะเสื้อเชิ้ตเก่าถูกปลดกระดุม 2-3 เม็ดท่าทางแข็งแรงนั้นทำให้ทาราต้องรีบเบือนสายตาไม่อยากยอมรับว่ารู้สึกแปลกๆขึ้นมาในอกฉันไม่ได้คิดถึงบ้านทาราตอบเบาๆพลางกอดเขาฉันแค่คิดว่าทำไมต้องเป็นฉันที่ถูกพาตัวมาสิงหาวางฟืนลงใช้ผ้าขาวเช็ดเหงื่อที่คอก่อนจะนั่งลงข้างๆกันโดยไม่เอ่ยอะไรสักคำความเงียบกินเวลาหลายนาทีจนกระทั่งทาราทนไม่ไหวคุณไม่กลัวเหรอที่ทำแบบนี้วันหนึ่งก็ต้องถูกตำรวจจับสิงหาหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะนั้นทั้งขมขื่นและเจ็บปวดคนอย่างฉันน่ะไม่เคยมีทางเลือกอื่นให้เดินหรอกทาราทาราหันมามองสบตาเขาโดยไม่ตั้งใจ
แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับแฝงความว่างเปล่าและเหนื่อยล้า มันไม่ใช่แววตาของโจรผู้เหี้ยมโหด แต่เป็นคนที่ผ่านความสูญเสียเกินกว่าจะนับได้ หัวใจของทาราเผลอเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย เขารีบหันกลับไปมองกองฟืนแทน คืนนั้น กองไฟถูกก่อขึ้นหน้ากระท่อม แสงไฟส่องกระทบใบหน้าของทั้งสองคน ทาราลูบแขนตัวเองเบาๆ เมื่อความเย็นยามค่ำเริ่มแผ่เข้ามา สิงหา สังเกตเห็น เขาถอดเสื้อคลุมเก่าๆยื่นให้ ใส่ซะ เดี๋ยวไม่สบาย ทาราชะงัก เขามองเสื้อคลุมในมือสิงหาอย่างลังเล ก่อนค่อยๆรับมาใส่ ความอบอุ่นแผ่วเบาจากผืนผ้า เหมือนถ่ายทอดมาจากเจ้าของโดยตรง ขอบใจ เขาพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน สิงหาเพียงแค่พยักหน้า ไม่ได้ตอบอะไร แต่รอยยิ้มจางๆที่ปรากฏขึ้นในมุมปากของเขา กลับทำให้ทาราหัวใจสั่นไหวยังบอกไม่ถูก ทารานั่งมองกองไฟ เปลวไฟสะท้อนในดวงตาคู่นั้นที่กำลังเปลี่ยนไป เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไร แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจ เขาไม่อาจเกลียดผู้ชายที่ชื่อสิงหาได้อีกต่อไปแล้ว คืนที่ไร้แสงดาว ฉันพาเธอหนีจากเสียงหวีดคราวความกลัว มือฉันเย็นแต่ใจมันสั่นรัวๆเมื่อสบตาเธอผู้เป็นฉลอยของฉัน ไม่รู้ว่าความผิดชอบชั่วดีมันอยู่ตรงไหน เมื่อหัวใจเริ่มสั่นไหวกับ เสียงฝนโปรยๆในค่ำคืนนั้นทำให้กระท่อมไม้เก่าดูชื้นแฉะมากกว่าทุกวัน ทารานั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง หูยังได้ยินเสียงฟ้าร้องครืนๆอยู่ไกลๆ หัวใจสั่นไหวเพราะความหวาดกลัวที่ยังไม่หายไป สิงหานั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จุดไฟตะเกียงน้ำมันให้แสงสลัวๆทาบใบหน้าเข้มของเขา แววตานิ่งสงบแต่ลึกลงไป กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ทารามองแล้วสะท้อนถึงความโดดเดี่ยว เงียบอยู่นาน จนทาราตัดสินใจถาม คุณอยู่แบบนี้มาตลอดเหรอ สิงหาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะหัวเราะในลำคอเบาๆ ก็ไม่เชิง เคยมีบ้าน มีครอบครัว แต่สุดท้ายก็หายไปหมดแล้ว ทาราหันขวับ ดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ หายไป หมายความว่ายังไง สิงหาวางตะเกียงลง ถอนหายใจยาว ตอนเด็ก ฉันเคยเชื่อว่าโลกมันสวยงาม แต่วันที่พ่อแม่ถูกคนหักหลัง ทุกอย่างมันก็พังลงหมด ตั้งแต่นั้นฉันถึงรู้ว่า รักไม่ใช่ของจริง มันเป็นแค่คำโกหก คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางใจของทารา เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ แต่บางที ความรักก็ไม่ใช่คำโกหกเสมอไปนะ สิงหา บางทีมันอาจแค่ยังไม่ถึงคนที่ใช่อ่ะ สิงหาหันมามอง แววตาคมกริบสบกับสายตาของทาราอย่างจัง ในนั้นไม่มีความกลัวเหมือนวันแรกๆอีกแล้ว แต่เป็นประกายบางอย่างที่ทำให้หัวใจแข็งกระด้างของเขาสั่นคลอน กองไฟหน้ากระท่อมยังลุกโชนในคืนนั้น ทาราห่มเสื้อคลุมที่สิงหายื่นให้ ความอบอุ่นจากผืนผ้าเหมือนซึมซับเข้าไปถึงหัวใจ เขาเหลือบมองร่างสูงที่นั่งนิ่งอยู่ข้างกองไฟ เหม่อมองดวงดาวบนฟ้า สิงหาเอ่ยเสียงเบาราวกับสารภาพกับตัวเอง จริงๆแล้ว ฉันก็อยากมีใครสักคนที่มองฉันเป็นมากกว่าโจร อยากมีคนที่ยอมอยู่ข้างฉันโดยไม่หนีไปไหน ทาราเม้มริมฝีปากแน่น หัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไร แต่สิ่งหนึ่งที่รับรู้ได้ชัดเจน เบื้องหลังความแข็งกร้าวของสิงหา คือผู้ชายคนหนึ่งที่โหยหาความรักอย่างสิ้นหวัง ทาราเผลอยื่นมือไปวางทับบนมือของสิงหาโดยไม่ทันคิด บางทีฉันอาจเข้าใจคุณมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ สิงหาชะงัก หันมามองสบตา มือใหญ่ที่สั่นเล็กน้อยกลับไม่ปัดออก แต่ยอมให้สัมผัสนั้นดำเนินไปอย่างเงียบงัน ราวกับหัวใจที่โหยหามาตลอด
เพิ่งได้พบที่พักพิงครั้งแรก ค่ำคืนที่ไร้แสงดาว ฉันพาเธอหนีจากเสียงหวีดคราวความกลัวมือฉันเย็นแต่ใจมันสั่นรัวๆว่าสบตาเธอผู้เป็นฉลอยของฉัน ไม่รู้ว่าความผิดชอบชั่วดีมันอยู่ตรงไหน เมื่อหัวใจเริ่มสั่นไหวกับ เสียงฟ้าคำรามก้องกังวานเหนือยอดไม้ ฝนเทกระหน่ำราวกับจะกลืนทั้งป่าลงไปในความมืด กระท่อมไม้เล็กๆ สั่นสะท้านเพราะแรงลม ทาราและสิงหาต้องรีบช่วยกันปิดหน้าต่าง ปิดช่องโหว่ไม่ให้น้ำไหลเข้ามา ทั้งสองหอบหายใจแรงเมื่อภารกิจเล็กๆ จบลง ทาราหันไปสบตากับสิงหา แสงฟ้าแลบวาบทำให้เห็นใบหน้าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนและเหงื่อ ใบหน้าคมเข้มที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เขาหวาดกลัว บัดนี้กลับทำให้หัวใจเต้นแรงอย่างประหลาด นายกลัวเหรอ สิงหาถาม น้ำเสียงทุ้มต่ำอ่อนลงผิดจากปกติ ฉันกลัว แต่ไม่ใช่เพราะพายุหรอก ทาราตอบเบาๆ ดวงตาคู่นั้นเริ่มพร่าเพราะน้ำตา ฉันกลัวว่าวันหนึ่ง ฉันจะสูญเสียนายไป สิงหาชะงัก ร่างสูงก้าวเข้ามาใกล้ จนทาราต้องเงยหน้าสบตา เขายกมือใหญ่เช็ดหยดน้ำฝนบนแก้มของทาราอย่างแผ่วเบา อย่าพูดแบบนั้น เขาพึมพำ ฉันเป็นโจรไม่มีอะไรให้นายนอกจากชีวิตที่เสี่ยงตาย นายควรกลับไปมีชีวิตที่ดี ทาราสายหน้าแรง น้ำตาไหลปนฝน ไม่ สิงหา ตั้งแต่วันที่นายลักพาตัวฉันมา ฉันเกลียดนาย ฉันโกรธนาย แต่ยิ่งนานวันฉันกลับเห็นนายเป็นคนที่อ้างว้างที่สุด ฉันอยากอยู่ข้างๆนาย ไม่ว่านายจะเป็นใครก็ตาม หัวใจของสิงหาสั่นสะท้าน คำพูดตรงไปตรงมาของทาราเหมือนทลายกำแพงที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต เขาโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ ดวงตาคมกริบสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน สิงหามองหน้าทารา สักพักเขาเอ่ยช้าๆ ทารา เสียงของเขาแหบพร่า ฉันรักนาย ประโยคสารภาพที่หลุดออกมาท่ามกลางสายฝนทำให้หัวใจทั้งสองเต้นแรงจนแทบแตกออก ทารายกมือสัมผัสแก้มของสิงหาก่อนจะยิ้มทั้งน้ำตา ฉันก็รักนาย โจรของฉัน ริมฝีปากทั้งคู่ประสานกันอย่างไม่อาจห้ามได้ ฝนที่โปรยลงมารอบด้านกลับไม่อาจดับไฟรักที่โหมแรงขึ้นภายในกระท่อมกลางป่า การจูบที่แรกเริ่มเต็มไปด้วยความสั่นไหว ค่อยๆลึกซึ้งกลายเป็นการโอบกอดและสัมผัสที่ถ่ายทอดความรัก ความโหยหาและความผูกพันที่กดเก็บมานาน น้ำฝนหยดลงในลำธารปลาช่อนตัวเคืองลอยวนอยู่ในน้ำมองหาทางเข้าซอกหินเพื่อวางไข่ รอจังหวะที่เหมาะสม พอถึงเวลาได้ดันตัวเองเข้าซอกหินทันที มันช่างคับแคบซะเหลือเกินทำให้ปลาช่อนต้องใช้ความพยายามและอดทน จนในที่สุดปลาช่อนตัวเคืองได้นำตัวเองเข้าซอกหินที่คับแคบนั้นเข้าไปได้เป็นผลสำเร็จ และได้พยายามมองหาจุดที่เหมาะสมและเวลาที่เหมาะสมที่จะวางไข่ พอได้ที่ที่เหมาะสมแล้วนั้น ปลาช่อนได้วางไข่อย่างล้นหลามสมอารมณ์หมาย จากนั้นได้ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากซอกหินที่คับแคบนั้น สู่อิสระภายนอกด้วยอาการเหนื่อยล้า ราตรีนั้นเสียงฝนกลายเป็นพยานเงียบๆของหัวใจสองดวงที่เลือกกันและกัน แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยอันตราย แต่ภายในอ้อมกอดนี้ พวกเขาไม่ใช่โจรกับเฉลยอีกต่อไป ในค่ำคืนที่ไร้แสงดาว ฉันพาเธอหนีจากเสียงหวีดคราวความกลัวมือฉันเย็นแต่ใจมันสั่น แสงรุ่งสางลอดผ่านปล่องไม้เล็กๆเข้ามาในกระท่อมกลางป่า ทาราตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของสิงหา ความอบอุ่นยังคงห่อหุ้มหัวใจ แม้ภายนอกจะเต็มไปด้วยอันตราย แต่สำหรับเขา นี่คือเช้าวันแรกที่ได้รู้ว่าตนมีใครสักคนที่รัก สิงหามองหน้าคนรักอย่างเงียบงัน
ก่อนก้มลงจูบหน้าผากเบาๆ ฉันไม่อยากให้นายต้องลำบากอยู่กับฉันแบบนี้เลยทารา ทาราสายหน้ายิ้มอ่อน ถึงมันจะลำบาก แต่ฉันเลือกเองสิงหา นายไม่ต้องผลักไสฉันอีกแล้ว ยังไม่ทันที่คำพูดอันอ่อนโยนจะจางหาย เสียงฝีเท้าหนักๆหลายคู่ ดังแว่วมาจากนอกป่า ตามมาด้วยเสียงสุนัขเห่าอย่างดุดัน สิงหาชะงัก สีหน้าถมึงถึงขึ้นในทันที แย่แล้ว เขากระซิบพร้อมคว้าปืนขึ้นมาจากใต้ฟูก หัวหน้าใหญ่ ส่งคนมาตามล่าเรา ทาราหน้าซีด หมายความว่าเขารู้แล้ว สิงหากัดฟันแน่น ดวงตาคมว่าไปด้วยโทสะ ใช่ เขารู้ว่าฉันทรยศ ไม่ยอมส่งตัวนายไปแลกค่าไทย พวกมันไม่ยอมปล่อยเราไปง่ายๆหรอก เสียงปืนดังปังสนั่นจากที่ไม่ไกล นกฝูงใหญ่แตกคือจากต้นไม้ ทาราเผลอกระตุกมือสิงหาแน่นด้วยพร้อมหวาดหวั่น เราต้องหนีเดี๋ยวนี้ทารา สิงหาจับมือเขาแน่นดึงให้ลุกขึ้นอย่างเร่งรีบ ฟังฉันนะ ต่อให้ตายฉันก็จะไม่ปล่อยให้นายเป็นอะไร ทารามองดวงตาแข็งกร้าวนั้น น้ำตาคลอเบ้า ความรักที่เพิ่งเบ่งบาน กลับต้องถูกทดสอบด้วยการไล่ล่า ทั้งสองรีบริ่งฝ่าป่าฝนที่ยังชื้นแฉะ เสียงตะโกนของลูกน้องโจรดังไล่หลังไม่หยุด มันหนีไปทางนู้น ยิงมัน กระสุนเจาะทะลุเปลือกไม้ดังเปรี้ยๆใกล้แค่เอื้อม ทาราหอบหายใจแรงจนแทบสุด แต่สิงหาก็ประคองและผลักให้เขาวิ่งต่อไปอย่างไม่หยุดพัก หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงระคนกัน ทั้งเพราะความกลัวตาย และเพราะไม่อยากสูญเสียคนที่เพิ่งได้รักมา กลางป่าลึกยามเช้า ท่ามกลางเสียงฝีเท้าที่ไล่ตามมาไม่หยุด ความรักของพวกเขาได้ก้าวเข้าสู่เกมแห่งความเป็นความตาย ที่ไม่รู้ว่า ปลายทางจะจบลงที่เสรีภาพหรือความตาย ใช่ในหัวใจฉัน แม้พันธนาการนั้นคือรักต้องห้ามโจรคนนี้ไม่ต้องการทองคำแค่ได้มองตาเธอก็มันโลกหยุดหมุนไปจะถามว่าฉันจะพาไปไหน เสียงฝีเท้าหนักๆไล่ตามมาไม่ห่าง ป่าลึกที่เงียบสงัดกลับสะท้อนเสียงปืนดังระงมไม่หยุด สิงหากับทาราวิ่งฝ่าดงไม้ไปอย่างสุดแรง แต่ทาราเริ่มหอบหนักจนแทบก้าวขาไม่ออก สิงห์ฉันวิ่งไม่ไหวแล้ว ทาราพูดเสียงขาดห่วง เหงื่อและน้ำตาไหลอาบแก้ม สิงหากัดฟันแน่นดึงมือเขาไว้ ห้ามหยุดนะ ถ้านายหยุดพวกมันจะฆ่านายทันที ทันใดนั้นกระสุนเฉียดผ่านแขนของสิงหาจนเลือดสาด เขาสะดุ้งแต่ยังฝืนวิ่งต่อ ดวงตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พวกโจรเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงตะโกนดังก้อง จับมันทั้งคู่ หัวหน้าสั่งว่าห้ามให้รอด สิงหาหยุดกระทันหัน ผลักทาราไปหลบหลังโขดหิน ฟังฉันให้ดีทารา จากตรงนี้นายวิ่งไปทางตะวันตกจะเจอทางรถไฟเก่า มันจะพาออกไปได้ แล้วนายล่ะ ทาราร้องเสียงสั่น มือสั่นระริกจับแขนเขาไว้แน่น ฉันจะไม่ทิ้งนายไว้คนเดียวเด็ดขาด สิงหาสบตาเขา น้ำตาที่ไม่เคยยอมให้ใครเห็น คลอ ทารา ฉันเคยเป็นโจรฆ่าคน ปล้นชิง ทุกอย่างที่ทำมันสกปรก แต่สิ่งเดียวที่ฉันทำถูกต้องคือการรักนาย ทาราสายหน้า น้ำตาไหลพราก ไม่เอา ฉันไม่ต้องการความถูกต้อง ฉันต้องการแค่นาย เสียงปืนดังใกล้เข้ามา สิงหาใช้โอกาสนั้นประกบปากจูบทาราอย่างร้อนแรงและเจ็บปวด ราวกับเป็นจูบสุดท้ายที่ฝากไว้ แล้วเขาก็ผลักทาราแรงจนล้มไปด้านหลัง วิ่งไปซะ อย่าหันกลับมา ทาราร้องไห้ตะโกนชื่อเขา แต่ร่างสูงกลับวิ่งสวนไปอีกทาง ขวาปืนขึ้นมาสาดกระสุนใส่ลูกน้องโจรเพื่อถ่วงเวลา เสียงปืนดังสนั่นสะท้อนป่า เสียงตะโกนไล่ล่า และเสียงหัวใจของทาราที่แตกสลาย ในความมืดของต้นไม้ ทาราวิ่งทั้งน้ำตา หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออก เขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้น รู้เพียงอย่างเดียว สิงหากำลังเสียสละชีวิต เพื่อให้เขามีชีวิตรอด คือใช่ในหัวใจฉัน แม้พันธนาการนั้นคือรักต้องห้ามโจรคนนี้ไม่ต้องการทองคำแค่ได้มองตาเธอก็มันโลกหยุดหมุนไป
ามว่าฉันจะพาไปไหนแต่ใจฉันกลับหลงทางในแววตาเธอค่ำคืนในป่าที่หนาวเย็นพร่ำเพ้อกลายเป็นคืนที่ฉันไม่อยากให้จบลงจากคนที่ลักพาตัว เสียงปืนดังลั่นสนั่นป่าไม่หยุด ร่างสูงของสิงหายืนดักหน้าลูกน้องโจรหลายคนที่กรูกันเข้ามา เขายิงสวนกลับอย่างบ้าคลั่ง แม้เลือดจากบาดแผลจะไหลนองแขนและลำตัว แต่ดวงตาแข็งกร้าวยังไม่ยอมถอย พวกมึงอยากได้ก็มาเอาไปจากศพกู สิงหาตะโกนลั่น ปล่อยกระสุนจนลูกน้องหลายคนล้มลง แต่สุดท้ายเขาก็ถูกยิงสวนเข้าที่ท้อง เลือดแดงทะลักออกมาทันที สิงหาสุดเข่า เสียงหอบหายใจขาดห่วง แต่ยังยกปืนขึ้นยิงเพื่อกันไม่ให้ใครตามไปทางที่ทาราหนีตานทารา เขาวิ่งไปตามเส้นทางป่าฝ่าดงไม้จนถึงทางรถไฟเก่า หัวใจร้อนรนราวกับไฟเผา เขาไม่สนเสียงปืนที่ดังไกลๆเพียงแต่ภาวนาในใจ สิงหาอย่าทิ้งจังไปนะ จนกระทั่งเสียงปืนเงียบลง ทาราหยุดวิ่งหันกลับไปน้ำตาเต็มตา เขาตัดสินใจวิ่งย้อนกลับไปในป่า แม้รู้ว่าอันตราย ภาพที่เห็นคือ ร่างของสิงหาล้มลงท่ามกลางใบไม้และเลือดที่แผ่รอบตัว ปืนตกอยู่ข้างกาย ดวงตาคมยังเบิกกว้าง แต่เริ่มพร่าเลือน สิงหา ทาราสุดลงกอดเขาแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด สิงหายิ้มบางๆทั้งที่เลือดเปื้อนปาก ฉันทำได้แล้ว ทารานายปลอดภัยแล้ว ทาราสายหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่ ฉันไม่ต้องการความปลอดภัยถ้าไม่มีนาย นายสัญญากับฉันสิว่าจะไม่ทิ้งกัน สิงหายกมือสั่นๆลูบแก้มเขาน้ำตาผสมเลือด ขอโทษนะ สัญญาที่ฉันรักษาไม่ได้ คืออยู่ข้างนายไปตลอดชีวิต ลมหายใจสุดท้ายขาดห่วง ทารากรีดร้องสะเทือนใจ กอดร่างไร้วิญญาณไว้แน่น เสียงฟ้าร้องคำรามเหนือป่าราวกับแผ่นดินโศกเศร้าไปด้วย ทาราเอาหน้าซบอกสิงหากระซิบเสียงสั่น ฉันรักนาย รักจนวันตายสิงหา และในความเงียบงันของป่าชื้นฝน มีเพียงเสียงสะอื้นของชายหนุ่มผู้สูญเสียรักแท้ไปตลอดกาล ในค่ำคืนที่ไร้แสงดาว ฉันพาเธอหนีจากเสียงหวีดคราวความกลัวมือฉันเย็นแต่ใจมันสั่นรัวเมื่อสบตาเธอผู้เป็นฉลอยของฉัน ไม่รู้ว่าความผิดชอบชั่วดีมันอยู่ตรงไหน เมื่อหัวใจเริ่มสั่นไหวกับคนที่ควรเกลียดกัน เธอคือฉัน